ทริปนี้พาไปดูดินแดนแห่งความหนาวเย็นทะเลสาบน้ำแข็งไบคาร์แห่งประเทศรัสเซียที่อุณหภูมิติดลบมากถึง-40 องศาครับผมในทีแรกก็คิดไม่ออกเลยว่ามันจะเที่ยวยังไงว่าหนาวขนาดนี้แต่ไปเที่ยวจริงๆก็มีกิจกรรมทำเยอะมากๆมีที่เที่ยวจุดสวยๆเพียบเลยกลับกลายเป็นทริปที่ตราตรึงใจผมสุดๆครับทริปนี้พาไปดูสถานความหนาวกันเตรียมผ้าห่มให้พร้อมแล้วไปชมบล็อกเที่ยวไบคาร์กับผมเสพเที่ยวสุดตัวครับโอเคนะครับผมตอนนี้ก็เปิดคลิปนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมไอบิดนะที่รัสเซียนะครับวันนี้เราจะมาเที่ยวรัสเซียกันกี่วันว่า8 วัน 7 คืนประมาณนี้แหละครับมาอาทิตย์หนึ่งนะปกติเปิดคลิปก็จะแบบว่าตอนกลางวันนะแต่ว่าตอนนี้นะครับหลังจากที่บินมาประมาณ 7-8 ชั่วโมงก็มาถึงที่นี่ค่ำแล้วก็เดี๋ยวนอนที่นี่ก่อนคืนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็เก็บของที่โรงแรมนะครับแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับมานอนก่อนคืนนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปลุยกันครับมีผีตัวหนึ่งนะครับอยู่ข้างหลังเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่นี่นะครับเราใช้ของ SIM True นะครับ899นะครับก็เล่นเน็ตได้ทั้งหมดประมาณ6กิกแล้วบวกอีก4กิกนะครับมีโปรของเขาก็เป็น10กิกเลยนะครับเล่นแบบสบายๆแล้วก็ผมใช้มาหลายทริปแล้วนะเรื่องของ SIM True ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็เชื่อมต่อง่ายเข้ามาที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาก็แบบเชื่อมต่ออัตโนมัติแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเลยหรือว่าเสถียรดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีประกันภัยของ Forward นะได้แบบฟรีด้วยไงบางทีเราไปต่างประเทศเราก็ต้องใช้เนาะมีปรึกษาของแอปหมอดีฟรีด้วยนะครับแล้วมีส่วนลดแกร็บส่วนลดอะไรเงี้ยอีกเยอะเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะกับการที่แบบซื้อซิมแล้วก็แบบโอ้โหของแถมเพียบพ่วงเต็มนะครับอุณหภูมิตอนนี้นะประมาณ13 องศานะไกด์ตอนนี้เขาก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บของกันแล้วก็ไปกินข้าวกันก่อนที่นี่คือดียังไงนี่ทำไมถึงอยากมามันดียังไงคืออะไรที่นี่ทำไมมันถึงอยากมาก็ทะเลสาบน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกกูก็อยากจะมาดูไงปกติกูไปกวานพะเยาแล้วกูก็ยังไม่สนใจมึงเคยไปหรอกวานพะเยาอาหารที่รัสเซียเนี่ยบางคนก็อาจจะกินไม่ค่อยได้เลยนะครับมันจะแบบเลี่ยนๆเค็มๆอะไรเงี้ยมาเป็นแบบคอร์สนะแต่ก็ดูแล้วก็คือกินกันไม่หมดสักคนเลยนะครับไม่ค่อยแบบจัดจ้านเหมือนบ้านเราเท่าไหร่ครับกินกันเสร็จเนี่ยเราก็ขึ้นห้องพักกันครับเป็นห้องไซส์กระทัดรัดแบบสไตล์ไอบิสครับช่วงนี้เรามานะก็จะเป็นช่วงที่แบบรัสเซียกับยูเครนก็มีปัญหากันนิดนึงนะตอนเข้าตม.รัสเซียนะครับก็ไม่ยากนะครับแค่อย่าบอกว่ามาจากยูเครนก็พอหลายคนอาจจะแบบสงสัยนะว่าเฮ้ยเขากำลังมีปัญหาการรบกันเนี่ยมันมีอะไรไหมเป็นผลอะไรไหมผมก็กังวลเหมือนกันนะตอนแรกแต่ว่าก็ลองดูข้อมูลมาแล้วแหละก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าทางไบคาร์เนี่ยจะอยู่ช่วงตะวันออกเลยตะวันออกไปทางนี้เลยส่วนที่เขามีปัญหากันคือแบบตะวันตกเลยไงแล้วรัสเซียมันก็แบบพื้นที่แบบเยอะมากนะครับถ้าเทียบกับเมืองไทยก็เหมือนกับ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีปัญหาอยู่แล้วเชียงใหม่เขาจะไปปิดเชียงใหม่เงี้ยมันก็ไม่น่าใช่มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรคือที่ไบคาร์นี่ก็เป็นเมืองแบบท่องเที่ยวด้วยไงเขาก็เลยแบบไม่ได้ส่งผลไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะที่เขามีปัญหากันมันก็เป็นแค่แบบเมืองเล็กๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นมาที่นี่ก็คือมาเที่ยวได้สบายใจนั่งกินข้าวกับพวกพี่ๆน้องๆแต่ละคนนะโหโปรไฟล์แต่ละคนคือแบบมาที่นี่คือแบบไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยนะที่บางคนนะเขาก็จะแบบจบจากทริปนี้ก็ไปเที่ยวต่อหรือแบบก่อนที่จะมาทริปนี้ก็ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่มาน้องอีกคนนึงก็เป็นแบบเซียนหุ้นนะครับเทรดหุ้นได้เป็นแบบ10 ล้านผมเองนี่ก็เกทับไปเลยนะครับบอกว่าผมเองเนี่ยเล่นพนันออนไลน์ได้เงินเป็นแสนเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนมีเงินเป็นล้านไม่มีอะไรไปเกทับเขาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็จะไปทำกิจกรรมกันที่ไบคาร์นะครับเดี๋ยวจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พักผ่อนก่อนตื่น8 โมงพรุ่งนี้กินข้าว9 โมงแล้วก็ออกเดินทาง10 โมงครับมาเที่ยวไบคาร์ก็ต้องนั่งเครื่องมาลงที่เมืองอีคุตก่อนนะครับเป็นเมืองหลวงของแคว้นอีคุตแผนก็คือเราจะเที่ยวที่อีคุตก่อนวันหนึ่งจากนั้นก็ค่อยไปที่ทะเลสาบไบคาร์พอเที่ยวที่ไบคาร์เสร็จเราก็กลับมาเที่ยวที่อีคุตแล้วก็เดินทางกลับกันครับอาหารเช้าเขาก็จะมีเลือกให้เยอะนะครับจะเป็นพวกโยเกิร์ตข้าวซุปมันฝรั่งเนื้อสัตว์เนยไส้กรอกนมผักดองต่างๆมีขนมปังครัวซองให้ด้วยนะครับเป็นแบบสไตล์รัสเซียเนาะแล้วก็พวกซีเรียลอาหารเช้าต่างๆสำหรับใครที่กินไม่ได้จริงๆทางไกด์เขาก็รู้ใจนะครับจัดแม็กกี้มาให้นี่ก็คือช่วยได้เยอะจริงๆกินเสร็จเนี่ยเราก็ออกเดินทางโดยรถตู้ส่วนตัวเลยนะครับมุ่งหน้าไปยังจัตุรัสที่เป็นเหมือนเมนสแควร์ของเขาเป็นจุดที่เหมือนเป็นสวนสาธารณะมีโบสถ์และก็อนุสาวรีย์ที่มีความสำคัญกับประเทศของเขาครับ This is the first stone building in Irkutsk. It was built in the beginning of 18th century, a very long time ago.
about 300 years ago. And this is the place where Irkutsk started. This is where Irkutsk was originally built from. ดีมาและแคทเธอรีนที่เป็นไกด์ท้องถิ่นของที่นี่เล่าให้ฟังว่าประมาณ300ปีก่อนที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นความเจริญของอีคุตจนถึงทุกวันนี้เลยที่นี่ยังมีอนุสาวรีย์สำคัญเยอะเลยนะครับเป็นอนุสาวรีย์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ก็มีที่ทำเป็นเหมือนปล่องไฟขึ้นมาจากพื้นนะครับไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนไฟที่นี่ก็จะไม่ดับครับที่นี่ถือเป็นเมืองที่สำคัญที่สุดในไซบีเรียตอนใต้เลยนะครับเพราะว่าจะติดกับจีนมองโกเลียและก็ทิเบตเป็นเหมือนประตูด่านหน้าเลยที่จะไปยังทะเลสาบไบคานครับและแม่น้ำที่ไหลไปทะเลสาบไบคานเนี่ยก็คือแม่น้ำแองการาข้างหน้านี้เลยนะครับเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในไซบีเรียเลยครับโอเคตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่เรา เขาบอกว่าเป็นแบบมอนูเมนต์แบบว่าสาวรีย์ของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยใช่รู้เรื่องบอกใช่ก็จะมีแบบรายชื่อของคนนะที่อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็มีไฟด้วยไฟก็ที่เขาบอกว่าเขาจะจุดไว้ตลอดเลยนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนใจเกี่ยวกับเรื่องสงครามโอ้ไปเรื่อยเลยไม่มีประโยชน์เลยแกรู้ฉันแซมแต่ว่าที่หลักๆที่เรามาก็คือว่ามีมุมถ่ายรูปสวยเยอะเลยแล้วก็เห็นทะเลสาบสวยมากใช่เห็นเล็กสวยเลยค่ะข้างหลังของเราเล็กเหมือนมีควันขึ้นมาเหมือนที่ปางองค์เลยค่ะนี่เลยเหงาข้างหลังเป็นอุโบสถข้างหน้าเป็นเก้าอี้เนี่ยเหงาจัดขอท่าเหงาหน่อยเหงาท่าเหงาทำไงสิ้นหวังพี่จูทริปนี้ไม่มีจุดขายเลยทำไมโชว์นมไม่ได้ที่เมืองอีคุปนี้นะคะก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็นเมืองที่ศิลปะโบราณนะบ้านเรือนเขาก็จะมีความเป็นศิลปะเยอะมากนะเขาจะเอาพวกไม้ลายฉลุอะไรต่างๆประดับประดาตรงหน้าต่างตรงบานประตูอะไรแบบนี้บางที่ก็ยังใช้ไม้แบบโบราณอยู่เลยครับถือว่าเป็นปารีสแห่งไซบีเรียเลยนะฮะตอนนี้หน้าชาขี้มูกไหลถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมแข่งแล้วแข่งขี้มูกแข็งเลยเหรอและน่าแปลกที่รถยนต์ที่นี่ก็จะเป็นของญี่ปุ่นเยอะเลยนะครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนรถญี่ปุ่นจะราคาถูกมากแล้วก็ขนส่งข้ามประเทศมาง่ายๆเลยก็เลยมีรถญี่ปุ่นเยอะเลยนะครับแล้วก็ใช้ยางแบบลุยหิมะด้วยส่วนรัสเซียเนี่ยก็จะมีรถสไตล์ของเขานะที่จะดูแบบวินเทจโบราณหน่อยสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆเลยนะครับอุณหภูมิข้างนอกตอนนี้นะฮะประมาณ-13นะครับใครรู้สึกว่าหนาวเนี่ยก็ต้องมาช้อปปิ้งเพิ่มความอุ่นอีกนิดนึงครับตกลงซื้อไหมซื้อทำไมซื้อเพราะอะไรมีเหตุผลเสมอถ้าเราจะซื้อของอะไรบางอย่างซื้อสิ่งที่จำเป็นซื้อสิ่งที่จำเป็นอีกแล้วนางบอกว่าจะไม่ซื้อแล้วมารัสเซียไม่มีอะไรช้อปปิ้งไม่มีทางอย่าไปเชื่อนะครับพวกมนุษย์เมียเจออะไรดีๆสุดท้ายมันก็ซื้อเงินสดไม่มีมันก็รูดเอาค่าเงินที่นี่ก็จะเรียกว่ารูเบิลรัสเซียเนาะก็ประมาณ100รูเบิลเท่ากับ46 บาทไทยอ่ะประมาณนี้ถ้าคิดถั่วๆเลยก็ประมาณครึ่งแล้วกัน10,000รูเบิลเขาก็ 5,000 บาทไทยอะไรแบบนี้นะครับที่นี่เขาไม่รับบัตรเครดิตเลยนะคะใช้แต่เงินสดแล้วก็บัตรยูเนียนเปย์วีซ่าทั้งหลายใช้ไม่ได้เลยเครดิตการ์ดใช้ไม่ได้เลยแต่ก็ไม่เห็นเป็นปัญหากับการช้อปปิ้งของมิ้นเลยเราไม่ได้ช้อปปิ้งเราซื้อสิ่งที่จำเป็นเซฟอากาศเย็นสิ่งที่แกต้องการแกก็บอกว่าจำเป็นเท่านั้นแหละเขาบอกว่าที่นี่ลมแรงตอนไปทะเลสาบไบคานเสื้อกันลมมาเติมโอ้โหตอนแรกพี่ชายถามว่าไปรัสเซียนี่อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ผมบอกว่าประมาณ-20 ถึง-40พี่บอกว่าอันนั้นไปเที่ยวหรือไปตายทริปก่อนของเขานะเขาบอกว่าอุณหภูมิแบบลบไปถึง40แบบหนาวแบบโอ้โหลงไปได้5 นาทีต้องรีบขึ้นรถอะไรแบบนี้แต่ว่าทริปเนี้ยก็คืออุ่นสำหรับของที่นี่แล้วอุ่นที่นี่ก็ประมาณ-13 -17ประมาณนี้คืออุ่นของเขาแล้วจริงนะการที่จะมาเที่ยวยังไบคานนะครับไม่ได้แค่แบบค่าทัวร์ค่าตั๋วเครื่องอะไรนะเป็นค่าแบบเสื้อผ้าพร็อพด้วยนะครับผมอย่างนี่ถุงมือผมนะครับถุงมือแบบสำหรับช่างภาพเนี่ยนิ้วโผล่มาได้นิ้วโป้งอะไรเงี้ยกดได้ซัดไป 5,000 กว่าเสื้อกันลมหมวกต่างๆ 5,000 คอคือทุกอย่างเหมือนเราต้องซื้อใหม่หมดเลยนะลมละลายทริปซะเหลือเกินอุ่นข้างนอกกันเรียบร้อยเราก็มาอุ่นข้างในหาอะไรร้อนๆกินกันสักหน่อยครับร้านเขานี่คือตกแต่งแบบของจริงทั้งนั้นเลยครับโค้งขึ้นมาโอ้โหเห็นแล้วกินไม่ค่อยลงสักพักอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วเป็นสลัดที่แบบเฮ้ยโอ้โหทำไมมันอร่อยขนาดนี้วะตามด้วยซุปแกะนะครับมาแบบหอมๆนุ่มๆเลยน้ำของเขาเนี่ยก็จะทำสติกเกอร์ไว้ด้านในนะแทนที่จะเป็นด้านนอกด้วยนะคีเอทดีเหมือนกันผมว่ามื้อนี้เนี่ยเป็นมื้อที่ทุกคนเนี่ยชอบกันเลยนะครับ
เนื้อแกะก็นุ่มแล้วก็นิ่มๆนุ่มๆแล้วก็หอมกลิ่นของเนื้อแกะนิดนึงแต่มันไม่ได้เหม็นสาบแต่มันเป็นกลิ่นของเนื้อแกะหอมมากไม่เคยกินเนื้อแกะที่อร่อยขนาดนี้พูดได้เลยมึงกินเป็นส้มตำโอ้โหมึงแม่เขาจะกินพาสต้ายกขึ้นมาดีๆอร่อยให้ลูกเพจเห็นหน่อยก็กินอร่อยทุกจานนะซุปเนื้อแกะเมื่อกี้นะครับกินเข้าไปคำแรกโอ้โหละลายในปากเลยครับไม่ใช่เนื้อแกะนะครับเป็นลิ้นตัวเองเนี่ยแหละร้อนมากพวกชีสพวกไข่อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าไข่กับไก่นี่อะไรเกิดก่อนกันนะเขาบอกว่าไก่เนี่ยเกิดก่อนเพราะว่าเปลือกไข่เป็นสิ่งที่ผลิตได้จากไก่เท่านั้นเพราะฉะนั้นไก่เนี่ยต้องเกิดก่อนแน่นอนครับส่วนไก่เกิดจากอะไรนั้นเกิดจากค้างคาวเพราะค้างคาวแม่ไก่Daisies blooming หมู่บ้านโบราณของชาวมองโกเลียนะสวยมากเลยอ่ะเป็นแบบไม้นะแล้วก็มีหิมะอยู่ข้างบนอารมณ์เหมือนแบบขนมปังแล้วก็มีครีมเคลือบอะไรเงี้ยน่ารักมากเลยนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบหนึ่งแล้วเราก็จะมาทำกิจกรรมสุนัขลากเลี่ยม Dog Shredder นะครับที่นี่กันครับ Let's not waste time, oh, take this slow. We've got miles behind us, but miles to go. So let's just break this down to the simplest truth. You and I as one will always be better than two. Let's not waste time, oh, take this slow. We've got miles behind us, but miles to go. So let's just break this down to the simplest truth. You and I as one will always be better than two. Yeah, you and I as one will always be better than two. เพราะถ้าตรงไปเนี่ยน้ำแข็งมันจะอาจจะแคลกได้อาจจะเกิดแบบน้ำแข็งแตกแล้วก็ล่วงลงไปในน้ำได้แต่เราอยากได้รูปสวยๆวินมีแรงให้เราได้ไหมไปให้เราหน่อยตรงนั้นน่ะตรงไปนิดนึงนะเราขออยากให้แกไปแล้วกันเราอยากให้แกไปถ้ามีเสียงแคลกเพิ่งวิ่งเลยนะโจมิ้นบ้านไม้พวกนี้เป็นบ้านไม้ ให้ถ่ายแม่เด็กค่ะแม่บ้านไม้พวกนี้เป็นบ้านไม้คือหมาเขาแบบ alert มากอะตอนแรกเราที่มันจะดูน่าสงสารเพราะมันใช้แรงงานสัตว์ป่ะวะแต่ว่าพอดูจริงคือหมาแบบอยากจะวิ่งก็คือต้องคนที่เขาบังคับเราต้องบอกให้เขาสต็อปคือเพราะว่ามีแบบอยากจะออกตัวยันเลยนะครับแบบเขาก็แบบว่าสนุกของเขาอะเราก็นั่งตามเขาไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็หมู่บ้านตรงนี้นะครับก็เป็นแบบบ้านไม้อะเวลาแสงลงก็ทำให้แบบมีมุมถ่ายรูปหลายจุดครับโอเคนะตอนนี้มิ้นก็เรียกอีกแล้วนะครับผมไปถ่ายรูปต่อครับโอ้โหรอเรียบร้อยชีวิตไอเซมทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้คือไม่มีคนอยู่นะครับเป็นแค่เหมือนเป็นมิวเซียมแบบหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้ถ่ายรูปเพื่อให้คนนักท่องเที่ยวได้มาดูว่าเมื่อก่อนคนมองโกเลียเขาอาศัยอยู่ยังไงเนี่ยสวยมากเลยนะสร้างขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปเจ๋งมากนะครับก็ไปซื้อของซื้ออะไรกินกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่แบบบางทีอยากจะกินอาหารที่ไม่ใช่ของที่นี่ไงที่นี่บางทีก็กินยากอยู่เหมือนกันนะครับก็ซื้อพวกน้ำขนมนมเนยอะไรต่างๆไปกินในที่โรงแรมกันเมื่อกี้ก็อยู่ตรง4 แยกนะมันก็เห็นพวกทางม้าลายอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างเคารพอยู่กันนะพอลงทางม้าลายปุ๊บเขาก็รถก็คือแบบจอดเลยก็
เป็นความน่ารักแล้วก็เป็นระเบียบวินัยของที่นี่เหมือนกันนะครับส้มอันนี้ส้มอันนี้ได้อีจูมาเล่นเองแล้วมันก็ฮาเองเต็มมือดิวะโอ้ยไส้กรอกเขาไม่ได้เอาไปกินนะมึงกูรู้ทำน่ารักจังเลยเป็นบ้องโอ้โหอันนี้ได้เลยอันนี้ใครเป็นโรคหัวใจก็เบี่ยงไปหน่อยถึงหัวใจแน่นอนเค็มอย่างนั้นสิเอาลงไปก่อนมินนี่หลายคนอาจจะเห็นในคลิปวิดีโอว่าแบบเฮ้ยเขาผมหรือเปล่าแต่จริงผมเนี่ยข่มนะครับข่มใจตัวเองปลอบใจตัวเองไปวันๆไม่เป็นไรนะเซไม่เป็นไรนะคือแบบนี้นะครับผมทุกคนก็จะแบบพักผ่อนกันแต่หัวหน้าทัวร์ของเรานะครับต้นนะครับเขาก็จะเป็นทั้งหัวหน้าทัวร์แล้วก็เป็นช่างภาพด้วยนะฮะเขาก็จะส่งภาพมานะครับนี่แต่ละคนที่ไปเล่นสุนัขลากเลื่อนวันนี้ตามมุมต่างๆที่เขาแบบสแนปมาไม่ใช่แค่แบบใช้มือถือธรรมดาแล้วใช้กล้องโปรเลยนะครับเป็นนิคอนแล้วก็เลนส์ซูมแบบยาวๆเลยคือแบบโปรเฟชชั่นอลเลยก็เป็นช่างภาพด้วยอันนี้คือเป็นข้อดีของการที่มาเที่ยวแบบนี้นะคือเพจเขาเนี่ยคือชื่อว่าคุณเที่ยวต้นถ่ายคือนี่คือชื่อเขาเลยนะคือแบบว่าเจตนาชัดเจนตั้งเป้าหมายชัดเจนคือให้คุณไปเที่ยวเลยแล้วเดี๋ยวต้นก็จะเป็นคนคอยถ่ายรูปให้นะครับปกติเวลาเราไปทัวร์นะครับเราไปคนเดียวเนี่ยมันก็จะได้รูปน้อยเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครถ่ายรูปเราหรอกแล้วผมเองก็ไม่เคยได้ภาพนะเวลาที่ผมไปแบบภาพสมมติเรามากัน3คนเราก็ไม่เคยได้ภาพหมู่หรือภาพเพลอๆอะไรสวยๆหรือรูปเดียวเราอย่างเงี้ยต่อให้มิ้นหรือว่าจูถ่ายเงี้ยมันก็อาจจะยังไม่ได้ความเป็นโปรเฟชชั่นอลมากไงแต่ว่าเงี้ยเราก็ได้รูปเดี่ยวสวยๆรูปเผลอๆรูปที่เรากำลังคุยกันหรืออะไรเงี้ยนี่ก็คือเป็นข้อดีของเขานะครับโอเคสำหรับคืนนี้นะครับเราก็เดี๋ยวจะเช็คเอาท์พรุ่งนี้เช้านะประมาณ 10 โมงแล้วเราก็จะออกเดินทางไปทะเลสาบไปคานนะครับก็จะเป็นแบบเป็นทะเลสาบกว้างใหญ่เลยนะครับเป็นแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่นั่งรถกันไปบนนั้นแหละผมว่าน่าจะได้ภาพสวยๆวิวสวยๆที่เราไม่เคยเห็นแน่เลยนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่หิมะตกเยอะเลยนะครับส่วนมิ้นเองเนี่ยก็ยังกินอาหารอะไรเขาไม่ค่อยได้เหมือนเดิมครับกินแต่ไข่ต้มอย่างเดียวเลย4 ฟองเลยโอ้โหอยู่เมืองไทยไม่เคยกินคีนเลยนะแต่อยู่นี่ต้องกินเพราะอย่างอื่นกินไม่ได้ไข่ขนาดนี้ถ้ามีกลิ่นตดในรถนะแน่นอนแต่ก่อนที่จะเข้าดูเขตของมองโกเลียนะครับก็จะมีเป็นเหมือนเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาบอกว่าเวลาใครที่มาแผ่นดินนี้ก็จะแบบไปไหว้นิดนึงก็เอาเรื่องเอาชัยความปลอดภัยอะไรเงี้ยข้างหลังก็เลยจะเป็นเหมือนถ้าเมืองไทยก็เหมือนผ้า3 สีนะแล้วก็จะผูกสีเอาไว้ข้างในนะแต่ว่าบรรยากาศตรงนี้คือพอแบบธรรมชาติมากนะครับรอบๆของผมคือแบบลมค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันแล้วก็วิวสุดลูกตาเลยนะแต่หิมะทั้งนั้นเลยสวยมากเลยความหนาวเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเจอลมด้วยนี่คือโหสถานสุดๆครับถนนที่เห็นเนี่ยเป็นลมเส้นๆเลยนะมองไปทางไหนก็จะมีแต่หิมะนะฮะคลุมโทนสุดๆครับระหว่างทางเนี่ยก็จะมีแวะลงไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆบ้างครับซึ่งแต่ละจุดเนี่ยก็สวยมากเลยนะออกแบบมาได้แบบเท่มากๆเลยครับเมื่อกี้ลงไปถ่ายรูปมานะคะช่วงนี้คือหิมะตกแล้วก็ลมแรงแล้วสำคัญแดดก็แรงเช่นกันเวลาไปถ่ายแดดมันจะอยู่รอบหน้ารอบตัวเราหมดเลยมินต้องพกกันแดดของทานมานะคะมินชอบตรงที่เนื้อครีมของเขาพอทาลงไปแล้วมันไม่เหนอะหน้ามันจะดูเนียนๆนะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยค่ะมาที่อากาศเย็นๆอย่างนี้ก็ต้องใช้ครีมกันแดดที่มันให้ทั้งความชุ่มชื้นแล้วพอใช้แล้วก็ไม่เหนอะหนะอยู่บนหน้าด้วยเรามาแวะกินข้าวกันระหว่างทางครับเป็นร้านอาหารที่ผมชอบอีกร้านนะโดยเฉพาะชีสของเขาโอ้โหแบบมันอร่อยมากๆเลยครับมีความหอมมันเข้ากับสลัดได้ดีเลยฮะสลัดแซลมอนนะอร่อยมากซีซ่าสลัดแซลมอนซีซ่าสลัดแซลมอนคือชอบลงชีสของเขาชีสเขาจะอร่อยชีสอร่อยมันเรียกว่าชีสอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นเส้นๆขุยฝอยขูดอร่อยมากอีกจานหนึ่งก็ยังได้ตำมะละกอพี่พูดสมดมูดเลยเพื่อนๆในทริปเนี่ยน่ารักกันทุกคนเลยนะครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับนั่งชมวิวมองไปข้างนอกครับดูฝูงม้าสวยมากๆเลยฮะจากนั้นนะครับเราก็ไปแวะอีกคาเฟ่หนึ่งนะครับเป็นคาเฟ่สำคัญระหว่างทางก็คือ
ฮาลัชผับนาเดชาคาเฟ่โอ้ยชื่อยาวจังเป็นร้านอาหารที่กึ่งบาร์ที่เป็นเหมือนจุดพักของนักเดินทางนะครับมีกิมมิคก็คือใครที่มาที่นี่ก็จะเอาแบงค์ของประเทศตัวเองเนี่ยมาเสียบไว้ตามเสาตามฝาผนังได้เลยดูแล้วแบบโอ้โหมีทุกประเทศจริงๆนะครับและแน่นอนว่าของไทยเรานี่ก็ต้องไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับก็ไปเจิมกันได้ครับแล้วเราก็ต่อไปนะครับไปถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนรถลงไปยังทะเลสาบไบคาร์แห่งนี้ครับซึ่งก็จะใช้รถแวนสไตล์วินเทจของรัสเซียนะครับเท่มากๆเลยครับมีข้างหลังผมนั้นก็จะเป็นเล็กและปกติก็จะเป็นทะเลสาบทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือกลายเป็นน้ำแข็งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับเราก็จะเปลี่ยนรถนะมานั่งเป็นรถตู้โบราณทางใต้ที่เราวิ่งตอนนี้คือแผ่นน้ำแข็งหนาประมาณ1เมตรถึง1.50 เมตรครับใต้แผ่นน้ำแข็งก็เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกกว่า 1,600 เมตรตกลงไปนี่คือลอยอังคารไปเลยฮะมีพื้นที่กว่า 32,000 ตารางกิโลเมตรเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกที่สุดในโลกอายุกว่า30 ล้านปีครับตื่นเต้นไหมนี่ตื่นเต้นแล้ว ดูง่วงมากกว่าตื่นเต้นอีกหน้าเองรถมันโยกไงมันก็เลยง่วงเขาบอกว่าสภาพอากาศของที่นี่ก็คือแบบเอาแน่นอนไม่ได้นะไว้ใจไม่ได้แบบบางที5 นาทีดูลมสงบดูแบบที่นี่ดูฟ้าสวยผ่านไป5 นาทีปุ๊บมันอาจจะมีแบบฝนอาจจะมีหิมะมาหรือลมแบบพัดแรงๆก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นมรสุมอยู่ตลอดช่วงในเลนเนี่ยมันแล้วแต่ว่ามรสุมลูกนี้มันจะพัดไปทางไหนเนี่ยเราอาจจะต้องแบบเสี่ยงดวงเหมือนกันนะการที่จะได้ภาพสวยหรือการจะบินโดรนหรือการจะอะไรเนี่ยต้องแบบระวังมากๆเหมือนกันนะ จุดเที่ยวเนี่ยมันก็อยู่ตรงที่เป็นเลคนะครับที่เป็นทะเลสาบเนี่ยแข็งได้ทั้งหมดเลยแต่ว่าส่วนของที่พักเนี่ยก็จะอยู่บนแลนด์นะก็จะเป็นฝั่งบนบกที่ว่าเดี๋ยวเราจะนอนอยู่บนบกแล้วก็เวลาลงมาเที่ยวก็จะลงมาในทะเลสาบครับพวกโรงแรมที่พักต่างๆก็จะอยู่รอบๆข้างของทะเลสาบOkay. The key is in the door. Big room for 3 people. ห้องเราอยู่ big room 3 people อันนี้โอ้โหวิวข้างบนนะครับสวยมากเลยอันนี้ก็จะเป็นโซนบ้านพักของพวกเราทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ห้องของเรานะครับนี่เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนกับโซฟาทีวีเล็กๆน่ารักอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของมิ้นไม่ใช่ห้องนอนของแกน่ะเป็นเตียงน้ำไงห้องส้วมแล้วก็เทียบน้ำโอ้โหสัมผัสได้ถึงไออุ่นมากโอ้โหอันนี้คือเครื่องทำน้ำร้อนแน่นอนวันนี้ใหญ่มากมิ้นโอ้อิเล็กโทรัสถ้าไม่ร้อนก็ไม่รู้ว่าไงแล้วคือต้องขอโทษคนที่กินข้าวอยู่นะตอนนี้แต่ผมเนี่ยอยากจะรู้จริงๆว่าทำไมส้วมที่นี่นะครับมันหันทิศแบบแปลกๆคนเราอ่ะส้วมมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะทำไมมันอยู่ตรงนี้แล้วเวลาขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ลากลงมาหรือไงงงเหมือนกันหรือเขาอาจจะออกแบบมาให้นั่งเนี่ยนี่เล่นมือถือกดชักโครกก็ไม่ใช่แน่ๆ
เราจะพักกันที่นี่ประมาณ2คืนครับก็เก็บข้าวของกระเป๋าต่างๆกันไปที่พักที่เรามาก็คือลาดาไบคาเลกครับเป็นบ้านไม้สไตล์รัสเซียที่มีห้องอาหารด้านล่างด้วยนะครับมื้อนี้ผมก็จัดอาหารญี่ปุ่นมาด้วยครับนั่นก็คือมามะนะครับผมชงกินกับน้ำร้อนสบายใจกันไปจากนั้นมิ้นกับจูนะครับก็ไปนอนพักแล้วมันก็ใช้ผมไปมินิมาร์ทครับที่นี่มีมินิมาร์ทไม่กี่แห่งครับแต่จุดที่เราไปเนี่ยจะเป็นมินิมาร์ทที่ใหญ่ที่สุดแล้วแต่ก็ใหญ่จริงๆนะครับมีของให้เลือกเยอะมากเลยมีทั้งขนมอาหารของคาวของหวานเครื่องดื่มของฝากต่างๆมีหมดเลยครับที่นี่โหสุดยอดจริงๆครับลองแบบโลคอลหน่อยเนี่ยฟังกี้มังกี้โคลาส่วนรวมความบันเทิงยิ่งกว่าพระราม9คาเฟ่ก็มาหาอะไรกินที่นี่กันทุกคนครับเอามาให้ก็สบายไหมเช้านี้มาอากาศค่อนข้างแจ่มใสมากครับผิดกับเมื่อวานที่ดูขมุกขมัวนะวิวทะเลสาบภูเขาสูงกับวันที่อากาศดีๆเนี่ยเป็นอะไรที่แจ่มจริงๆครับความสวยงามของเลคไบคานจากภาพมุมสูงผมรู้สึกว่ามันดูยิ่งใหญ่อลังการจริงๆเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่ามหัศจรรย์มากๆเลยครับเวลามายุโรปแบบนี้นะครับความปลอดภัยนี่คือสำคัญมากนะครับวันนี้เราก็เลยเดินทางมากับกระเป๋าแพ็คเซฟนะครับเป็นกระเป๋าเดินทางสำหรับสายท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับเป็นกระเป๋าที่โจรเกลียดที่สุดนะครับเพราะว่าขโมยยากมากนะครับชื่อก็บอกไปแล้วว่าแพ็คเซฟนะครับวัสดุต่างๆอุปกรณ์ต่างๆออกแบบมานะครับเพื่อป้องกันขโมยโดยเฉพาะเลยให้ดูใกล้ๆนะครับอันดับแรกนะซิปของเขานะก็จะเป็นระบบแบบล็อก3ชั้นเลยนะครับตัวซิปเนี่ยสามารถเอามาประกบกันได้นะครับแล้วก็มันจะมีระบบตัวล็อกอยู่ตรงแกนกลางสามารถเสียบเข้าไปแล้วก็ล็อกได้นะครับเราอาจจะเอากุญแจหรือขดลวดเนี่ยเข้าไปใส่ตรงช่องตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับที่สะพายของเขาเนี่ยสามารถถอดออกมาได้นะแล้วก็เอาไปคล้องกับพวกขาเก้าอี้หรือเสาต่างๆนะครับที่แบบยกไปยากๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราไม่อยู่แป๊บนึงเงี้ยเราเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยเราก็คล้องไว้กับพวกนี้ได้ถามว่าตัดขาดไหมไม่ขาดแน่นอนครับเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ของเขานะครับอย่างสายอย่างเงี้ยหรือว่าทั้งตัวเลยนะครับมันจะเหมือนผลิตมาจากแบบมีส่วนผสมของstainless steel นะก็จะเป็นแบบเส้นเอ็นนะครับก็จะตัดยากกรรไกรอะไรเงี้ยตัดก็ไม่ได้เป็นวัสดุรีไซเคิลจากท้องทะเลนะพวกเอ็นลวดที่ตกปลาหรืออะไรเงี้ยเอ็นแหต่างๆที่มันเหนียวๆแข็งๆพวกนี้เวลาซื้อสินค้าเขาไปก็ทำให้ขยะในมหาสมุทรเนี่ยลดลงด้วยนะครับก็จะมีช่องใส่ของเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับใส่โน้ตบุ๊กก็ได้แล้วก็มีส่วนของ RFID Safety นะผมเนี่ยใส่อุปกรณ์การท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนะอยู่ในกระเป๋าเนี้ยใบเดียวได้เลยนะครับปั๊บมันดูเท่ซะเหลือเกินอันนี้พูดเองนะไม่มีใครพูดโอเคสำหรับใครที่ชอบกระเป๋าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ครับและเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยทะเลสาบไบคานกันแล้วจะไปดูว่ามีมุมไหนสวยๆกันบ้างครับไปจากนั้นเราก็มุ่งตรงไปทะเลสาบน้ำแข็งไบคานกันครับแค่ทางเข้าเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโหมันเท่มากๆแล้วครับลักษณะการเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเราเอารถไปจอดตามจุดต่างๆแล้วเราก็จะเดินเท้ากันในบริเวณนั้นครับแนะนำว่าต้องใช้รองเท้าที่ยึดเกาะดีๆหน่อยนะครับแข็ง Y2K โยกถ่ายรูปกับY2Kไม่ล้มเลยไม่ล้มวุ่นวายนะครับผม ไอคนนี้ก็จะขึ้นไอคนนี้ก็จะเข้าถ้ำโอ้โหเราต้องย่องัดขึ้นนิดนึงนะเพื่อให้เห็นแหลมๆของหิมะให้เยอะที่สุดนะครับเสยๆไปเขาบอกว่าเวลาถ่ายรูปแบบในถ้ำนี้นะที่มีหินงอกหินย้อยเขาต้องแบบว่าเสยนิดนึงผมก็แบบก่อนถ่ายผมก็เสยแล้วเนี่ยโอ๊ยอันนี้มาในทีมอะไรวันนี้ตัวเงินตัวทองพวกน้ำแข็งต่างๆเวลาไปยืนถ่ายรูปนี่คือต้องระวังมากๆครับลื่นกันไปหลายคนครับเราเนี่ยตอนแรกจะไปช่วยเขากลายเป็นผู้ประสบภัยซะเองค่อยๆลงพี่ลงมาก่อนอ๋อพี่เอาต่อ ยังไม่ได้รูปเอาต่อความหนาวเย็นของที่นี่ทำให้หยดน้ำที่เกิดขึ้นกลายเป็นน้ำแข็งเหมือนหินงอกหินย้อยบ้านเราเลยครับซึ่งทำให้มีมุมถ่ายรูปตามจุดต่างๆเยอะมากแล้วแต่ว่าเราจะไปเจอจุดไหนให้ถ่ายส่วนวิธีการที่จะไม่ให้ลื่นก็คือลงไปนั่งแล้วก็ถลายแบบนี้ครับจีเนียสสุดๆครับชั้นของน้ำแข็งเนี่ยหนาแล้วก็ลื่นมากๆเลยครับเวลาเดินเนี่ยบางทีก็จะได้ยินเสียงแคลกของน้ำแข็งด้วยมันก็จะร้าวๆบางทีเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแตกหักอะไรขนาดนั้นจุดที่2ที่เรามาเนี่ยเป็นจุดที่เราจะทำแคมปิ้งกันกลางทะเลสาบน้ำแข็งกันน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของผมเลย
ทางไกด์เขาก็จะจุดเตาทำอาหารให้ในสไตล์ของรัสเซียนนะครับได้กินซุปร้อนๆกับอากาศ-10 กว่าองศาเนี่ยโอ้โหผมว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกแล้วก็ฟินสุดๆไปเลยครับต้องลองดูสักครั้งครับเป็นบรรยากาศที่แปลกดีเหมือนกันนะเซตแบบแคมปิ้งนิดๆนะครับก็ข้างหลังก็ก่อกองไฟแล้วเขาก็เริ่มทำอาหารกันนะครับนี่เราก็ไปถ่ายรูปกันตามจุดต่างๆสักนิดนึงนะครับเป็นสไตล์ชนเผ่าของเขาแบบปลุกเร้าได้ใจได้อารมณ์ดีเหมือนกันนะครับดูสนุกสนานดีกับบรรยากาศนะทะเลสาบเล็กไพคานสวยมากเลยนะครับด้านหลังเขาก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันเสร็จเหนื่อยๆนะครับเราก็เดี๋ยวจะมากินอาหารกันแต่ก็ไม่ได้แบบเลือดหรูอลังการนะเป็นแค่แบบก็คือมาม่าพูดที่เราเอามากันนี่แหละแล้วก็เป็นอาหารท้องถิ่นของเขานะครับบรรยากาศเต็ม10จริงวันนี้เย็นมากเขาก็ลงมากันลงมาก็ไม่ได้แหลกอยากจะกินแต่ก็อยากจะอยู่ข้างบนได้หรอลงมา you eat spicy you can eat I can very small นี่หมู3 ชั้นกับขนมปังนะกินด้วยกันขนมปังน่าจะดีนะอันนี้คือมันเป็นหมู3 ชั้นเพียวๆเลยใช่ไหมเหมือนกินกันตาย เอาว่าอยู่ให้ได้ในหน้าหนาวอย่างเงี้ยโอ้แต่ไม่โดนเลยอันนี้ก็คือยังเป็นน้ำแข็งแล้วมีน้ำอยู่เลยนะเดินนี่ระวังพรวดลงมาข้างล่างโอ้โหผมเนี่ยเห็นรูน้ำแข็งนะเลยอยากลองหย่อนกล้องไปดูความหนาแล้วก็ความใสของน้ำแร่ด้านล่างกันนิดนึงครับไม่นะกูโอ้โหมีดิฟรถด้วยนะครับน้ำแข็งเนี่ยไม่ได้หนามากนะครับแต่แล้วที่สำคัญคือน้ำที่อยู่ด้านล่างสะอาดมากเป็นน้ำแร่ได้เลยสามารถเจาะน้ำแข็งออกแล้วก็ตักน้ำขึ้นมากินได้เลยเป็นอีกกิจกรรมที่แปลกสุดๆไปเลยครับตักได้ถ้ามึงมีความพยายามมากพอโจคนเราอ่ะมันอยู่ที่ความพยายามกินมันต้องเป็นยังไงอะ ถ้ามันกินได้ก็มันเป็นน้ำมันไม่มีรสชาติแปลกๆก็โอเคมันนี่เรื่องแต่งน้ำเย็นอะน้ำเย็นเปล่าๆเลยอย่างนี้ถือว่าเป็นน้ำแร่ป่ะเขาบอกว่ามินเนอรัลเยี่ยมเลยเพราะว่าไม่มีรสชาติแบบเค็มไม่หวานไม่อะไรเลยอ่ะมันคือแบบมันคือน้ำเปล่าที่จืดแล้วก็มีน้ำแข็งด้วยมีเกล็ดน้ำแข็งด้วยอ่ะอุ้ยดีจังเลยอ่ะอยากจะกินน้ำก็ขูดขึ้นมากินได้เลยนะครับแบบนี้โหดีจังดีมากเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยสามารถเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะครับคือช่วงเดือน2เดือน3เนี่ยอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าคนก็จะมาเรื่องของน้ำแข็งแบบเนี้ยเป็นเลคที่มันเป็นแบบน้ำแข็งอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยแต่ว่าช่วงอื่นนะช่วงซัมเมอร์อะไรเงี้ยตรงนี้ก็อาจจะเริ่มแบบละลายลงอาจจะเป็นแบบน้ำแข็งที่เป็นก้อนๆใหญ่ๆเขาก็จะวิ่งเรือกันนะครับตามจุดต่างๆแล้วบางจุดก็คือขึ้นไปถ่ายรูปได้หรือช่วงที่แบบน้ำแข็งแห้งหมดเลยแบบนี้นะเขาก็จะมีรถแบบโฟร์วิววิ่งตามเลคตามต่างๆแล้วก็จะเริ่มมีแบบภูเขาอะไรเงี้ยก็คือเรียกว่ามาเที่ยวได้ทั้งปีเลยมีกิจกรรมให้ทำหลากหลายมากนะครับสำหรับใครที่แบบสนใจอยากมาเที่ยวที่ไบคาร์ที่นี่ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับรองจากมอสโกประมาณนั้นเลยประมาณอันดับ2อันดับ3ของรัสเซียเลยครับแล้วก็น้ำแข็งเนี่ยคือ-15 องศาเนี่ยเริ่มแข็งแล้วพอต่ำกว่านั้นเนี่ยน้ำแข็งก็จะเริ่มแบบหนาชั้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะยิ่งลบต่ำกว่า15เท่าไหร่ก็จะยิ่งหนาเร็วขึ้นนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าอุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นนะครับอาจจะแบบ-10 -5เนี่ยชั้นของน้ำแข็งก็จะเริ่มลดลงนั่นเองครับช่วงเมษาเนี่ยจะเป็นหน้าร้อนเนี่ยก็เลยจะเที่ยวแบบนี้ไม่ได้นะก็อาจจะต้องเที่ยวแบบสไตล์อื่นครับในช่วงแสงสุดท้ายนะของ
แต่ละวันนะเขาก็จะมากันที่แหลมตรงนี้เหมือนเป็นจุดสำคัญนะที่จะมองเห็นพระอาทิตย์ตกดินนะมีโอกาสได้คุยกับไกด์เขานะดีมากนะอยากรู้ว่าตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยรัสเซียเป็นศัตรูกับใครนะเขาก็บอกว่าเป็นเยอรมันนะแล้วก็แบบทุกประเทศยุโรปอะไรเงี้ยก็ส่งพวกอาวุธต่างๆให้เยอรมันก็มารบกับรัสเซียอะไรเงี้ยซึ่งก็จะคล้ายๆกับตอนนี้ที่เขาบอกเขาก็จะส่งอาวุธให้กับยูเครนกันไงแล้วก็มารบกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของการเมืองเขาเนาะมันค่อนข้างแบบอธิบายยากแล้วก็มีมุมมองหลายมุมมองมากเลยนะครับเขาบอกว่ามันอาจจะแบบนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3เลยก็ได้นะเพราะว่ามันทุกครั้งที่มีสงครามมันก็จะเกิดจากจุดเล็กๆอะไรแบบนี้แหละไงก็ภาวนาอย่าให้เกิดเลยนะเพราะว่ามันก็ไม่มีผลดีเลยคนตายเป็นล้านแน่นอนเราก็ต้องภาวนาให้ผู้นำนะแต่ละประเทศแบบอย่าทำให้มันเกิดสงครามเลยผมคิดว่าโลกนี้ยังมีอะไรให้เราออกไปค้นหาอีกเยอะมากๆเลยสำหรับผมแล้วไม่เกินไปเลยที่จะพูดว่าความสวยงามทางธรรมชาติของเลคไบคานน่าจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สวรรค์มอบให้กับโลกใบนี้เลยการได้มายังสถานที่ที่แปลกตามันทำให้เรารู้สึกได้เห็นโลกในอีกมุมหนึ่งเห็นพระอาทิตย์และดวงดาวที่เราเคยเห็นในมุมที่แตกต่างกันออกไปจากคนที่ชอบอยู่บ้านแล้วก็ไม่ชอบออกไปไหนอย่างผมกลับกลายเป็นคนที่ชอบแล้วก็หลงไหลในเสน่ห์ของการเดินทางเลยครับการเที่ยวในวันนี้ยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะตอนดึกๆเนี่ยไกด์ต้นเขาก็พาเราไปยังจุดที่เป็นเหมือนประติมากรรมน้ำแข็งรูปทรงต่างๆมีไฟสีๆด้วยบางชิ้นคือใหญ่มากๆสามารถเป็นสไลเดอร์ได้เลยครับพี่จูอย่าไปยอมว้าวจูมึงรอเด็กลุกก่อนนะโอ้เว้ยมึงตูดหนักไอ้จู Go inside. Are you okay? Very slippery. Ты вообще как брейк-дансер прям. ออกมาให้ได้ออกมาให้ได้ หัวคางแตกก็วันนี้แหละ Try to get out. Try to get out. Try to get out Very slippery. Sam Try to get out เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ โอ้เจอเสือน้ำแข็งด้วยนะครับเขาบอกว่าหายากมากๆเลยนะครับผมโอกาส1ในล้านที่เราจะเจอนะครับประติมากรรมหลังๆนี่คูใหญ่โตอลังการมากครับทั้งชาแมนที่เขานับถือมังกรเมอร์เมดอันนี้เมอร์เมดหรือกระสือว่ามีแสงตรงไส้ด้วยและทำน้ำแข็งตามจุดต่างๆสวยงามมากเลยครับโอเคนะครับผมวันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับตอนจบนะเขาก็มีแบบแอบเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับมีการไปแบบจุดพลุด้วยนะตรงน้ำแข็งตรงเลคนะครับก็เราก็จะเห็นพลุด้วยแล้วก็เห็นดาวเต็มไปหมดเลยสวยมากเลยนะครับชอบมากเลยถ้าถ่ายคนนะอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่าน่าจะแบบเขียวๆแดงๆเหลืองๆมืดๆนะครับเหมือนผีก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่มิ้งทำอะไรหรอเหมือนผีเหรอครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปนั่ง Hovercraft นะครับก็จะเป็นเรือลมเรือลมพระยานะครับก็จะอยู่ตรงช่วงระหว่างที่ชุมพรนะฮะไปยังจังหวัดมันต้องมีคนฮาอย่างนี้หน่อยอันนี้มินฮาเราปะอีกก็ช้าอีกโอ้ยกูเหนื่อยพวกมึงนี่ทำมาหากินช้าพวกมึงพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรือ Hovercraft นะครับเขาบอกว่าจะเป็นแล่นได้เร็วกว่า
แล้วก็ไปยังจุดที่รถเนี่ยไม่สามารถไปถึงได้รถบางอันอาจจะแบบไปยังจุดที่แบบเหมือนกับถ้าสมมติว่ามีอะไรอะน้ำแข็งเยอะๆที่มันเป็นแหลมๆอะบางทีพวกนั้นมันไปไม่ได้แต่เรือพวกนี้มันเป็นข้างล่างเหมือนเป็นเรือลมๆยางๆมันแบบบึ้นบลื้ดไปเลยอะมันไปได้นะครับก็จะไปได้ลึกกว่าแล้วก็ไกลกว่าเราก็จะมุ่งไปอีกจุดหนึ่งเราก็เป็นเรือที่สวยด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปล่องเรือกันแล้วก็ไปหาจุดถ่ายรูปสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่มีอะไรพูดไหมคันตูดโอเคขอบคุณมากออกสื่อไม่ได้ด้วยเจ๊กจะมาขอป่ะมีอากาศมันแห้งโอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้นอนกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับไปดูกันต่อ Day 4 Day 5 Day 5เหรอทุกทีเลยพรุ่งนี้เราจะไปเจอกันกับวันที่5ของไบค์การ์ดและวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการมาเที่ยวอย่างเล็กไบคานครับความสวยเรื่องสภาพอากาศของผมเนี่ยมีแค่วันแรกที่มาเท่านั้นแหละวันที่เหลือเนี่ยแจ่มใสสุดๆครับและวันนี้เราก็จะใช้เรือ Hovercraft นะครับในการเดินทางเที่ยวทางตอนเหนือครับเรือเขาเนี่ยเท่มากๆเลยนะ Hovercraft เนี่ยเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกครับเป็นเหมือนมีผ้าใบด้านล่างที่แข็งแรงมากๆเลยแล้วก็ใช้ใบพัดเป่าลมในการเคลื่อนที่เอาต่อให้น้ำแข็งแตกมีแต่ทะเลสาบก็ไม่เป็นไรเพราะแล่นได้เหมือนเดิมเป็นเรือที่มีความปลอดภัยสูงมากแล้วก็นิ่งเหมือนเราลอยอยู่บนอากาศเลยครับที่สำคัญดริฟต์ได้ด้วยนะครับเรือพาเรามายังจุดแรกนะครับที่เป็นเหมือนถ้ำน้ำแข็งและเราก็ตะเวนถ่ายตามจุดต่างๆของที่นี่วันนี้มากันในธีมสีแดงนะครับเวลาถ่ายรูปกับน้ำแข็งกับโขดหินเนี่ยก็ทำให้ตัวแบบเนี่ยดูเด่นสุดๆไปเลยครับหลังจากที่ไปถ่ายรูปเสร็จก็มีพักผ่อนนะกินข้าวกันในรถนะครับกินง่ายๆเป็นแบบกับของอาหารแบบข้าวกล่องง่ายๆครับแล้วก็มาเข้าห้องน้ำกันในห้องน้ำดีหน่อยก็คือดีสุดแล้วแหละก็ดีกว่าไปฉี่ตรงทำภูเขาไงมาห้องน้ำเป็นไงบ้างรีวิวดิก็ส้วมหลุมดีๆนี่เองห้องน้ำแบบเชดเดชโนแข็งหมดเลยไม่มีถุงมือนี่ยิ่งหนักเดี๋ยวเราถุงมือก็ถ่ายรูปตรงนี้หน่อยเนี่ยอีจูนั่งนี่สวยเดี๋ยวไปจุดที่เป็นไฮไลท์ของทะเลสาบไบคาน่าจะเป็นจุดนี้ครับที่นี่คือ Dragon Rock เป็นภูเขาหินที่มีหน้าตาคล้ายมังกรคนก็จะนิยมมาถ่ายรูปกันตรงหางของมังกรนะครับเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่ดูแปลกตาจริงๆครับยิ่งมองจากมุมสูงนะจะเหมือนเห็นหลังของมังกรที่แบบขดไปขดมาซ้ายขวานะฮะนับเป็นความสวยงามที่หาชมจากที่อื่นไม่ได้เลยครับหลังจากที่ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปยังอีกจุดหนึ่งที่รถเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพราะมีน้ำแข็งที่แตกหักกลายเป็นคริสตัลเยอะมากๆเราสามารถปีนน้ำแข็งขึ้นไปถ่ายรูปเล่นได้เลยซึ่งแน่นอนว่าลื่นสุดๆนะครับเวลามีน้ำแข็งเป็นฉากหน้าแบบนี้ก็จะหามุมถ่ายรูปที่เป็นโฟกัสได้ดีมากๆครับและจุดไม่ไกลกันก็จะเป็นเหมือน Clean Ice นะครับเป็นจุดที่เราจะมองทะลุน้ำแข็งลงไปเห็นน้ำด้านล่างเลยนะฮะเป็นน้ำแข็งใสๆเลยเหมาะกับการถ่ายรูปจากมุมโดรนมากๆครับไปชมภาพสวยๆจากมุมโดรนกันเลยครับและจุดสุดท้ายที่เรามาก็จะเป็นเหมือนน้ำแข็งที่เริ่มละลายแบบเมลๆหน่อยนะครับทำให้ด้านบนเนี่ยก็จะกลมๆนะแต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะแหลมๆครับดูสวยแปลกตามากๆครับโอ้ถลายไกลมากสุดค่อยแน่ตอนนี้นะครับน้ำแข็งติดลมนิดนึงนะครับรถHovercraftเราติดลมนิดนึงเราก็เลยต้องลงจากรถกันทุกคนเพื่อไปเข็นเหลือม้วยคนเดียวอีโจมึงลงมาเลยตัวมึงอ่ะโอเคโอ้โหลื่นนี่ลมน้ำแข็งตรงนี้แหละที่เราถ่ายรูปกันเมื่อกี้นะครับอ่ะ
เขาลองดูอีกทีนึงมันมีนั่นน่ะเกาะอยู่มันต้องลากอยู่ไม่มีคนขับด้วยเขาจะโยกว้าวโอ้หายแล้วโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โหหนังเขาเหนียวจริงมันไม่ได้หนักใครแต่มันอัปมงคลในจูโอเคนี่คือการแช่โคกนะครับผมโอเควันนี้ก็จบทริปเร็วหน่อยนะนี่แค่ประมาณเท่าไหร่6 โมงเย็นนะครับไปถ่ายรูปกันตามภูเขาน้ำแข็งนะแล้วก็นั่งโฮเวอร์คราฟต์สนุกมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องอุปกรณ์สำหรับทริปนี้กันนิดนึงครับทริปนี้นะครับเราใช้กล้อง DJI Osmo Action 3นะครับก็แบบมันจะเป็นกล้องเล็กๆแค่นี้เองอ่ะแล้วก็เวลาแบบมุมไหนที่กล้องใหญ่เอาไม่สามารถแบบเข้าไปได้เช่นพวกซอกน้ำแข็งอะไรอย่างงี้นะถ่ายกล้องตัวเล็กๆแค่นี้แล้วก็ตั้งเวลาไว้ถ่ายตัวเองเงี้ยแบบสนุกมากเลยและไฟล์ภาพก็ดีด้วยนะครับทั้งตัววิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะตัวนี้เนี่ยผมก็จะมีคลิปรีวิวแยกออกไปเลยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับ DJI Osmo Action 3นะครับใครสนใจก็ไปดูกันได้และเลนส์ที่ผมใช้วันนี้นะครับมีแค่2เลนส์เท่านั้นก็คือตัว50นะครับ f1.4 ของซัมยังแล้วก็ Sony นะครับช่วง20-70นะครับ f4 ตลอดช่วงนะครับอันนี้ก็สะดวกมากสำหรับสายท่องเที่ยวนะแบบจะซูมเข้าซูมออกทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งอ่ะมันแบบทำได้แบบค่อนข้างแบบยืดหยุ่นมากไม่ต้องแบบเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆอะไรเงี้ยตัวเดียวแบบเที่ยวรอบโลกได้ครับตัวนี้อุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับสามารถซื้อได้ที่ซูมคาเมล่านะเป็นร้านที่แบบเป็นร้านโปรดของผมผมก็จะเข้าร้านนี้อยู่บ่อยๆนะครับเป็นร้านกล้องสีชมพูนะให้คำปรึกษาดีนะครับมีหลายสาขาแล้วก็สามารถซื้อบนเว็บไซต์ได้ด้วยนะชอบตรงที่ว่าส่วนลดของเขาก็คือว่าคูปองไหนที่มันแบบหมดอายุอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาทิ้งไปแล้วก็เอาที่มันใช้ได้จริงๆคือเวลาเราบางทีนะเข้าเว็บซื้อขายต่างๆนานาได้คูปองมาเต็มไปหมดแต่มันใช้ไม่ได้สักอย่าง แบบเซ็งมากจะมีคูปองไว้ทำไมแต่ใช้ไม่ได้ใครมีแผนจะซื้อพวกกล้องอุปกรณ์วิดีโอต่างๆก็อย่าลืมซูมคาเมล่านะร้านกล้องสีชมพูครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็ถือว่าจบทริปนะครับของเลคไบคาร์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็กินข้าวเสร็จตอนเย็นๆเนาะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราก็จะเริ่มออกเดินทางแล้วก็กลับไปที่เมืองอิคุปอีกทีหนึ่งนะครับที่นั่นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอีกหลายอย่างเลยนะครับที่เราจะไปลุยกันครับอากาศหนาวแบบนี้นะครับก็ต้องแบบกันปากแตกนิดนึงนะเห็นจูกำลังทาลิปอยู่นะมิ้นเดินมาบอกเฮ้ยนั่นมันลิปกูผมก็บอกไปว่าไม่ใช่นั่นมันลิปมันจูบอกว่าเฮ้ยนี่มันลิปมันมินก็บอกว่าไม่ใช่นั่นมันลิปมันกูผมก็งงเหมือนกันนะครับว่ามันคือลิปอะไรเล่นมุกแก้หนาวไปก่อนตอนนี้ ต้องเดินทางกลับกันซะแล้วนะครับถือเป็นความทรงจำที่ดีมากๆสำหรับการมาเยือนทะเลสาบไบคาร์แห่งนี้ความหนาวเย็นของที่นี่ความลื่นของน้ำแข็งลมอากาศที่เข้ามาปะทะวิวภูเขาและรสชาติของน้ำแร่ไบคาร์เป็นอะไรที่อยู่ในความทรงจำของผมไปตลอดแน่ๆครับจากนั้นเราก็เดินทางกลับไปที่เมืองอีคุตนะครับยังมีที่เที่ยวรอเราอีกเพียบเลยครับโอเคครับกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าตัวเมืองอีคุปกันนะโอ้โหวันนี้แดดเริ่มแรงนะก็ทำให้อุ่นขึ้นเยอะเลยนะครับเมื่อวานตอนที่แก๊งพวกเราเนี่ยไปเที่ยวตามจุดนะก็มีคนลืมกระเป๋ารองชอมใส่ของใส่เสื้อผ้าอะไรไว้เต็มเลยอ่ะแล้วเราก็ออกมาโดยที่ทิ้งกระเป๋านั้นไว้อย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าก็ทีมคนขับรถตู้นะก็ไปเจอแล้วเขาก็เอามาให้ไม่ใช่ทีมเรานะเป็นทีมอื่นแล้วเขาก็โคกันประสานกันว่าเป็นแบบของใครไปเจอมาอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือได้ของไปด้วยนะอีกอันนึงก็คือคาเฟ่ที่เรามาเมื่อวันก่อนนะคือเหมือนกับมีพี่คนนึงลืมแบบถุงมือแบบลืมไว้อันนึงอะไรเงี้ยก็
ยังอยู่ที่เดิมเลยนะเขาก็จะวางของไว้สำหรับคนที่แบบลืมอะไรทิ้งไว้เงี้ยขากลับก็เลยสามารถกลับไปเอาได้เงี้ยแบบน่ารักนะคนที่นี่เขาก็nice เหมือนกันนะครับแต่เมื่อกี้ไกด์นะต้นเอาโค้กเสียบน้ำแข็งไว้วางไปข้างนอกหาย เพราะฉะนั้นของมีค่าที่สุดในรัสเซียนะครับก็คือโค้กนั่นเองกลับมาที่โรงแรมไอบิสเหมือนเดิมนะครับไปไม่กี่วันกลับมาเนี่ยเห็นหิมะเนี่ยเริ่มหายไปหมดแล้วนะครับโอ้โหพอหิมะหายแล้วฟิลก็เปลี่ยนเลยนะครับเราก็เข้ามาเก็บข้าวของกันแล้วก็ออกไปเดินทางไปเที่ยวกันนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยจะค่อนข้างเป็นแบบฟรีเดย์นิดนึงเป็นวันหยุดของคนรัสเซียด้วยนะครับคนจะเยอะเป็นพิเศษนะฮะใครจะช้อปปิ้งซื้อของฝากใครจะเดินเล่นอันนี้ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยครับเรียกว่าไงฟรีสไตล์เดย์ฟรีสไตล์ไทม์นะครับมีเวลามันชั่วโมง2ชั่วโมงนะเขาก็บางคนก็จะไปซื้อของฝากไงช็อกโกแลตอะไรต่างๆในห้างนะครับแต่ว่าเราก็ตักตังหมดแล้วเราก็เลยไปหามุมถ่ายรูปสวยๆดีกว่าเพราะว่าที่นี่ก็เป็นเมืองแห่งศิลปะเหมือนกันนะครับพวกปฏิมากรรมของเขาก็สวยเหมือนกันฮะเราเจอโบสถ์นะใกล้ๆตรงนี้สีสวยมากเลยเราก็จะไปถ่ายรูปกันหน่อยอากาศตอนนี้ก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับอากาศดีกำลังแบบถุงมือแบบไม่ต้องใส่แล้วไงก็ดีเหมือนกันวันนี้เนี่ยจะคนเยอะเลยนะเขาบอกว่าเป็นวันแบบเรียกว่าวันปีใหม่ของคนโลคอลที่นี่ด้วยนะครับคนก็เลยออกมาแบบเฉลิมฉลองกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยบ้านเมืองสวยมากบ้านเมืองเป็นแบบไม้อะสวยมากเลยเรียบร้อยอีกแล้วบ้านมันถูกค่ะถูกตลอดรัสเซียไม่มีอะไรให้ช็อปหรอกมึงให้แลกเงินไป 5,000คนละนิดคนละหน่อยก็พอยังไงก็ไม่มีทางช็อปแน่นอนเฟมฉันน่ะไม่ช็อปแน่นอนฉันน่ะมีครบทุกอย่างแล้วที่ต้องการฉันน่ะไม่อยากซื้ออะไรทั้งนั้นมึงอะตัวดีเลยจูตัวยุเลยผู้หญิงแม่งเชื่อไม่ได้สักคนก่อนคบกับมินนะตอนแรกก็บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าไงแต่ตอนนี้หายแล้วเป็นโรคประสาทแทน2 วันน้ำเป็นดูเป็นไรไม่ได้ยินอะไรวะป่าเต็มคือไปมื้อเย็นนี้สำหรับใครเริ่มเอียนอาหารรัสเซียต้นหัวหน้าทัวร์เขาก็พาไปจัดเป็นอาหารเย็นสไตล์จีนให้เลยครับที่นี่เนี่ยเขาเสิร์ฟผลไม้กันก่อนนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วค่อยตามด้วยอาหารต่างๆตามมารสชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าที่ไทยนะแต่ก็พอให้หายคิดถึงไปได้ครับทั้งหม่าล่านะครับเป็ดปักกิ่งแล้วก็ขาหมูต่างๆครับโอเคนะครับกลับมาจากกินข้าวเรียบร้อยนะครับก็ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับก็คิดถึงอาหารไทยก็ได้อาหารจีนไปนิดนึงนะพรุ่งนี้นะครับเราจะเที่ยวกันเป็นวันสุดท้ายแล้วเราจะไปที่หมู่บ้านลิสเวนกานะครับเป็นหมู่บ้านทางตอนล่างของอีคุปนะอีคุดนะยังไงจูยังไงมึงอะแล้วก็ยังไงต่อว่าเนี่ยมึงชอบอย่างเงี้ยกูลืมเลยมันก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำแองเกล่านะที่ไหลมาแล้วก็มาชนกับทะเลสาบไบคานแม่น้ำเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำนะทะเลสาบเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำแข็งมันก็เลยจะมาชนกันจะมีจุดหนึ่งที่เหมือนกับเป็นรอยแตกรอยแยกระหว่างน้ำกับน้ำแข็งนั่นเองนะครับซึ่งก็คือที่หมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองครับคล้ายๆแม่น้ำสองสีนครสวรรค์เลยนะสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามผมนะครับผมก็ฝากกดติดตามกันนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนก็คือดูอย่างเดียวนะยังไม่ได้กดซับเลยตัวเวลาสปอนมาลงนะครับถ้าเขามองว่าเฮ้ยเพจทำไมแค่ 50,000 กว่าไลค์ 50,000 กว่าซับอย่าไปลงโฆษณากับเขาเลยก็มีผลต่อช่องเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครดูอยู่ก็ฝากกดซับกันนิดนึงให้ยอดซับมันถึง100,000สักนิดนึงก็ได้เที่ยวสุดตัวจะได้อยู่คู่ประเทศไทยไปนานๆนะ YouTube นะครับ Facebook นะครับ IG นะครับมี TikTok ด้วยนะต่อไปก็อาจจะมี OnlyFans นะครับ VK ต่างๆนะครับให้เราได้แบบว่าดูกันนะครับผมแต่วันนี้ก็ถือว่าได้รูปนิดหน่อยนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรเน้นเดินทางก็ส่วนใหญ่นะครับเข้าไปช้อปปิ้งนะนางบอกจำเป็นอันนี้จำเป็นต้องซื้อเพราะว่ามันถูกมากแล้วก็จำเป็นพอของเรานะแกก็มีแล้วนี่แกจะใส่ได้เยอะแยะผู้ชายเขาไม่แต่งตัวกันหรอกนะเสื้อผ้านางนะครับเต็มกระเป๋าแน่นเอียดใส่งาเม็ดเดียวก็จะไม่ได้อยู่แล้วส่วนเรานะครับใส่กางเกงซ้ำกันนะครับมีแค่สีเทากับสีดำใส่กันอยู่ทั้งทริปนะครับ8 วัน 7 คืนถ่ายรูปออกมานางก็สวยส่วนเราใส่มาเป็นลุงเลยบางช็อตนี่บวมเหมือนอึ่งอ่างแต่ละทริปนะครับนางก็ใส่แค่แป๊บเดียวใส่ถ่ายรูปครั้งหนึ่ง2 ครั้งเต็มที่2 ครั้งยังไม่เคยเห็นเลยนะจนนางต้องไปเปิด IG ใหม่นะเป็น IG แบบ Second by Mint เดี๋ยวผมขึ้นให้นะก็กราบวิงวอนนะครับใครที่อยากจะซื้อต่อนะครับ
ก็ไปช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับเพราะว่าในห้องตอนนี้นะเวลานางกางเสื้อผ้าออกมาเนี่ยผมนี่ก็คือจะเดินเป็นบัลเล่อยู่แล้วนะครับเท้าจิกเพราะว่าห้องนี้ก็คือมีแต่เสื้อผ้านางเต็มไปหมดนะครับอย่างน้อยก็ให้ผมได้เดินเต็มฝ่าเท้าก็ยังดีนะครับเดี๋ยวไปพักก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยกันกับวันสุดท้ายของรัสเซียครับไปลิสเวียนกาเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆประชากร 1,000-2,000 คนเท่านั้นเองครับที่นี่ห่างจากอีคุตประมาณ70 กิโลเมตรครับเป็นจุดที่เชื่อมกันระหว่างแม่น้ำแองเกล่ากับทะเลสาบไบคานผมว่าเป็นเมืองเล็กๆที่เงียบสงบและก็วิวดีมากๆเพราะว่าติดแม่น้ำและก็ทะเลสาบเลยเราจะเห็นจุดที่เชื่อมต่อกันระหว่างน้ำกับน้ำแข็งของทะเลสาบไบคานได้จากเมืองนี้เลยครับถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งมากๆครับจุดนี้เดินไปให้สุดทางเลยสุดๆไปเลยนะตรงไปเรื่อยๆตรงหิมะที่มันยุบๆอ่ะหนูขาดความอบอุ่นนะลูกใครมีบ้านให้คนนี้อยู่บ้างครับเป็นโฮมเลสแล้วมิ้นเวลาเห็นหิมะหนาๆนุ่มๆแล้วอยากจะกระโดดทิ้งตัวให้หิมะจมๆก็อย่าลืมเอานิ้วจิ้มจุดที่จะกระโดดก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะเป็นแบบนี้ได้โอ้โหเจ็บตัวครับหินล้วนในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นตลาดปลาของเขานะครับนี่ก็คือตรงน้ำแข็งแล้วตรงนี้ก็เป็นตลาดปลาเลยนะสดๆเลยนะครับใกล้ๆเลยครับเราก็จะมาดูของฝากแล้วก็ของขึ้นชื่อของที่นี่กันนะครับตรงที่เป็นน้ำแข็งนะเขาก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างเลยนะครับทั้งแบบสโนว์โมบิลมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะมีหมาลากเลื่อนนะครับมีชิงช้ามีไอซ์สเก็ตคือกิจกรรมทุกอย่างที่สามารถเล่นบนน้ำแข็งได้ก็โอ้โหมีทุกอย่างเลยเยอะมากครับโอ้โหหมาที่นี่ขนหนามากหมาที่กวางวะเนี่ยหมาตัวใหญ่จังคนอื่นถ่ายชาเราถ่ายหมาจากนั้นก็แวะมากินข้าวกลางวันกันในหมู่บ้านลิสเวียนกานะครับคืออยู่ชั้นบนสุดเลยนะทำเลดีมากเลยวิวดีครับเขามีซุปที่ต้องเอาครีมขาวๆใส่ลงไปด้วยนะครับก็เขาสอนกินเนี่ยเราไม่เอาดีกว่าอร่อยกว่าอีจูก็มึงก็เพิ่งท้องเสียมาอยู่หยกแล้วมึงก็ยังไปกินตามเขาอีกไม่ได้หรอกเราต้องเอาออริจินอลลองดูน่าจะแบบต้องอย่างน้ำข้นก็เหมือนแบบใส่กะทิเหมือนเมืองไทยอะไรเงี้ยมั้งกินออริจินอลนะปาร์ตเขาให้ยังไงต้มยำใส่นมอร่อยขึ้นมาว่ะมิ้นน้ำซุปดีมากทำให้คิดถึงเมืองไทยที่ให้เขาลงมาต้มยำสยามสาโทต้มยำกุ้งควายต้มยำกุ้งตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ15 นาทีแล้วนะครับอาหารต่อไปยังไม่มาเลยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเมนูในตำนานหรือเมนูทำนานนะครับบอกว่าเป็นเนื้อนำเข้าเลยนะครับนำเข้ามาจากข้างหลังร้านมายองเนสwe don't have mayonnaise we have jam จะมีแต่แบบนี้โอเคไม่มีมายองนี้เป็นข้าวกับนี่มันแกงเขียวหวานเนี่ยรัสเซียใหญ่มากเป็นใหญ่อันดับ 1ของโลกเลยอันดับ 1แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศรัสเซียนะคะซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 1ของโลกเลยค่ะผมมีความรู้ขึ้นมาทันทีจะปิดคลิปอยู่แล้วเพิ่งมาบอกว่าอยู่ที่รัสเซียซึ่งเราจะขึ้นไปยอดเขาครับโอเคไม่ไหวต้นวิวดีมากจุ้ยไหวดิแป้งช่วงเยี่ยมเมเกอร์วันนี้เราขึ้นมาบนลานสกีนะคะนั่งกระเช้าขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้เล่นสกีค่ะแค่มาหาวิวถ่ายรูปเพราะเวลาไม่พอด้วย
พอเราขึ้นมาข้างบนตรงสุดยอดเขานะครับก็จะเห็นวิวสุดอลังการที่แบ่งครึ่งระหว่างน้ำกับน้ำแข็งได้อย่างชัดเจนและมันก็จะอยู่ตรงนี้ทุกปีด้วยนะครับโอ้โหตรงจุดนี้ก็จะเป็นแบบอะไรเอามาพูดเป็นรอยต่อระหว่างเลคไบคานะคะตรงที่เป็นน้ำแข็งกับอะไรแม่น้ำแองการามันจะเป็นรอยต่อเลยค่ะคือฝั่งที่เป็นไบคานเป็นเลคอ่ะมันจะเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยแล้วก็มีมุมไฮไลท์นะครับที่เป็นมุมแบบโขดหินไงใครมาก็ต้องมาถ่ายว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับเวลาถ่ายไปก็จะเห็นแบบครึ่งหนึ่งนะครึ่งน้ำแข็งกับครึ่งน้ำนะสวยมากเลยนะครับตรงนี้ปิดท้ายด้วยกิจกรรมก่อนพระอาทิตย์ตกดินโดยการขับรถสโนว์โมบิลนะครับเที่ยวเล่นกันใกล้ๆนี้เองขับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับคล้ายๆรถ ATV แต่จะมีความลื่นๆเพราะว่าล้อหน้าจะคล้ายๆกับสกีครับสนุกมากๆเลยนะครับสายแอดเวนเจอร์เนี่ยยิ่งชอบเลยครับใครได้ไปเนี่ยก็ต้องไปจัดลองสักครั้งครับจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นมิวเซียมแบบหนึ่งนะครับชาวบ้านเขาจะเอาเศษเหล็กต่างๆนะมาประดับตกแต่งนะครับแล้วก็ทำมาเป็นงานศิลปะต่างๆสวยเลยครับมีตั้งแต่แบบชิ้นเล็กๆยันชิ้นแบบใหญ่ๆเลยแล้วก็ข้างในตรงนี้นะก็จะเป็นมิวเซียมเล็กๆด้วยนะมีกล้องโอ้โหผมชอบมากเลยตั้งแต่แบบที่เราเคยเห็นตั้งแต่ยุคสมัยก่อนแบบร.5 แบบนั้นนะถ้าเทียบกับเมืองไทยนะแปลกแล้วก็แบบวินเทจสุดเลยครับจบแล้วนะครับสำหรับทริปการเที่ยวไบคานแห่งนี้นะครับเป็นทริปที่ผมประทับใจมากๆเลยคือตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเที่ยวธรรมชาติอยู่แล้วนะและพอได้มาเจอธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่กับทะเลสาบน้ำแข็งที่กว้างสุดลูกหูลูกตาอากาศเย็นๆกับวิวภูเขาและแผ่นน้ำแข็งกว่า 32,000 ตารางกิโลเมตรแห่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยรังสรรค์มาให้เหมือนโลกอีกดวงดาวหนึ่งเลยครับลองไปสไลด์พื้นน้ำแข็งทดสอบความลื่นกันหน่อยนะฮะลองไปท้าความหนาวกับหิมะและอุณหภูมิกว่า-20 องศาลองไปร่องเรือโฮเวอร์คราฟนะครับชมความน่ารักของน้องหมาเล่นด็อกสเตรทติ้งกันนะครับกับหิมะปุยฟูๆเลยลองไปเปิดประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ไบคานเลคครับและสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากดูช่องเที่ยวสุดตัวไปนานๆก็สามารถสนับสนุนกันได้ด้วยปุ่มซุปเปอร์แตงใน YouTube นะครับมีให้เลือกตั้งแต่เลี้ยงกาแฟแก้วละ40 บาทเป็นต้นไปเลยกราบขอบคุณท่อน้ำเลี้ยงพ่อยกแม่ยกทุกท่านนะครับและเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันเลยครับนี่วิธีแช่ขวดโค้กที่รัสเซียนะครับมาวางไว้ข้างนอกแค่นี้ก็เย็นแล้วเอ้าคนด่าเฉยทำไมเป็นไรอากาศมันเย็น คิดถึงบ้านเหรอร้องไห้เฉยเลยโอ้อุณหภูมิ-20 องศาวันนี้ข้างหน้าอย่าใจลอยคนคอยจะขาดใจมีวิธีที่ทำให้ตัวอุ่นมิ้นกินปูนนี่จูนเก่งไหมจูเจอเหยื่อแล้วโอ้สูงยาวเข่าดี thank you ไม่ตอนแรกอะอยากขายกับรถเจอคนอยากขายกับคนแทนเอามาฝากกำลังดีเลยอ่ะไม่ชอบเลยนี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่คนเอาเงินมาฝากนะครับนี่เป็นเงินไทยด้วยนี่ประมาณ100 นึงครับคนในทีมนี่แหละได้เบียร์ฟรีแล้วกูโอ้ตอนนี้ UFO บุกรัสเซียนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับเป็นลำสีขาวอยู่บนฟ้าเลยนะครับผมตอนนี้
นั่นแหละขาแล้ว มึงอยากดูกล้องกูละ70-200กระบอกยาวเลบ้านเขาโอ้เค็มชิบเป่งกินกันได้ยังไงไตจะพังเวลาไปขายไตหมอบอกว่าไตแบบนี้เอาไป500พอไม่ไหว